ช่วงบ่ายโมงบอสจะมีประชุมกับฝ่ายการตลาดค่ะแล้วก็บ่าย3นะคะจะมีประชุมกับฝ่าย HR ส่วนตอนเย็นเนี่ยบอสจะมีทานข้าวกับคุณวิเชียรค่ะแล้วบอสได้อะไรเพิ่มแกยังพูดได้8 ภาษาอีกด้วยว้าวมากค่ะอุ้ยนี่ย่าWhy are you gay? คนอะไรแตกที่ก็ยังรับได้เนาะไปขับรถฉันขับรถไม่เป็นค่ะแต่ว่าบอสใหญ่บอกว่าวันนี้มีแขกคนสำคัญมาทานมื้อค่ำที่บ้านนะคะถ้าอยากรู้ว่าคือใครก็อ่านข้อความที่บอสใหญ่ส่งมาค่ะราตรีสวัสดิ์นะคนดื้อรีบนอนซะนะอย่าดื้อกับหมอนใบนั้นที่เธอใช้นอนฝันยามนอนรีบไปเนี่ยอ๋อไม่ค่ะพรุ่งนี้แล้วกันนะหนูขับรถไม่รถแล้วค่ะ